จากแนวทางเทคนิคสแกลปิ้งที่ผมเคยแชร์ไปหลายคนทักมาบอกว่าไม่มีเวลาเฝ้าจอเลยวางเทรดเซตอัพครั้งเดียวแล้วปิดจอไปทำอย่างอื่นได้ไหมวันนี้ผมเลยหยิบเคสสตาร์ตี้จริงของตัวเองมาให้ดูแบบชัดๆว่าผมวางแผนยังไงตั้งเงื่อนไขอะไรก่อนเข้าเทรดและที่สำคัญมีอยู่จุดหนึ่งที่เข้าใจผิดเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบในออเดอร์จริงพร้อมเหตุผลประกอบนะครับโดยก่อนจะเข้าเนื้อหาเราต้องมีบัญชีเทรดกันก่อนโดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้บล็อก XM ที่เปิดมานานกว่า15ปีกราฟเสถียรมีโบนัสเงินให้เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นโดยการลงทะเบียนง่ายๆสามารถทำตามได้เลยหลังจากคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาหน้าระบบ XM ติ๊ก3ขีดขวาบนกดเริ่มต้นเลยก็ให้เลือกประเทศไทยกรอกอีเมลของเราและตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยส่วนรหัสพันธมิตรจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ส่วนตัวผมแนะนำให้ใส่นะเวลามีโบนัสเงินคืนหรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆก็จะได้รับด้วยนั่นเองซึ่งในคลิปนี้นะก็จะมีรหัสพันธมิตรนะก็จะแนะนำให้กรอกเป็น MTT 123หลังจากนั้นกดติ๊กถูกลงทะเบียนกันได้เลยทีนี้หลังล็อกอินมาแล้วเราก็จะมาเปิดบัญชีจริงในการเทรดกันให้กดตรงบัญชีเลือกบวกกดบัญชีจริงเลือกเป็น MT Fight ประเภทบัญชีเริ่มต้นแนะนำเป็น Standard ส่วน Leverage 1 ต่อ 1,000 สกุลเงิน USD และที่สำคัญรหัสพันธมิตรอย่าลืมกรอก MTT 123เพื่อให้ได้โบนัสสิทธิพิเศษแล้วติ๊กถูกดำเนินการต่อแล้วตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยหลังจากเปิดพอร์ตแล้วเราก็สามารถเติมเงินฝากเงินผ่านช่องทางเหล่านี้ได้เลยที่ง่ายที่สุดในตอนนี้ผมก็จะแนะนำเป็น Mobile Banking เลือกธนาคารจำนวนเงินที่ฝากแล้วติ๊กถูกสแกน QR Code ให้เรียบร้อยแค่นี้ก็เป็นการเติมเงินเข้าพอร์ตได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะมาหน้าจัดการเลือกข้อมูลบัญชีหน้านี้ก็จะแสดงข้อมูลเซิร์ฟเวอร์หมายเลขเทรดที่เราจะนำไปล็อกอินบนแอป MT5 นั่นเองก็สามารถโหลดผ่าน App Store Play Store หลังจากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์เชื่อมกับ XM แล้วกรอกลงชื่อเข้าใช้หมายเลข ID เทรดแล้วรหัสผ่านที่ตั้งมาแค่นี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยสามารถเริ่มต้นเทรดได้แล้วนั่นเองสำหรับแนวทางเทคนิคที่ผมใช้จะเป็นการเทรดตามเทรนระยะสั้นๆโดยการตั้งค่ากราฟเข้ามาเลือกซิกแซกแล้วเซตค่าตามนี้เลย5 5 3แล้วรูปแบบสีเลือกตามสีที่ชอบได้เลยหลังจากนั้นกดบันทึกขวาบนแค่นี้ก็เป็นการเซตอินดิเคเตอร์ที่จะใช้เทรดในคลิปนี้แล้วนั่นเองเรามาดูออเดอร์จริงในการเทรดวันนี้เปิดกราฟมานะฮะดูเหมือนว่าในกลุ่มตอนนี้นะครับบอทก็มีการส่งสัญญาณว่าเกิดการบอสใน M5 นะครับสินทรัพย์ก็เป็นทองคำผมก็เปิดกราฟเข้ามาดูนะครับก็เกิดการบอสจริงๆนะก็เลยใช้เส้นแนวนอนสีขาวนี้นะครับตีแนวเอาไว้ก่อนเลยโดยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะแท่งนี้นะครับก็สามารถชนะในส่วนของสวิงซิกแซกก่อนหน้าได้อย่างชัดเจนเลยนะครับหรือว่า break of structure ที่สมบูรณ์นะครับแท่งนี้ก็เป็นแท่งbearish candle นะก็ค่อนข้างมีวอลลุ่มที่แข็งแรงมากๆเลยแบบนี้ผมก็จะมองเป็นการคอนเฟิร์มหน้าเทรดนะครับก็จะเน้นหาจังหวะเทรดขาลงตามเทรนหลักนั่นเองนะฮะทีนี้ก็ย่อมาดูที่ M1 นะครับเพื่อหาจุดโซน Key Level โดยผมก็จะใช้ Fibo Retracement เข้ามาช่วยถ้าเป็นรูปแบบขาลงแบบนี้ก็จะตีจากจุด High ลงมาหาจุด Low ของ Swing Zigzag ลักษณะนี้ก็จะได้โซนรอคอย Key Level แล้วนะฮะถ้าใครมองหา Fibo Retracement แล้วก็ตั้งค่าไม่เป็นให้ดูตามรูปได้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมให้เป็นทริคเลยนะผมก็จะวัดระยะก่อนนะครับหรือว่าเรนจ์จากจุด High ลงมาหาจุด Low นะฮะก็อย่างในกราฟตอนนี้นะครับวัดได้ประมาณ 1,200 กว่าจุดถือว่าเป็นเลนที่ค่อนข้างดีนะครับถ้าเกิดว่าเกิน 1,000 จุดเนี่ยสามารถใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า300 จุดลงมานะครับเพื่อนๆต้องพิจารณานะครับว่าระยะมันใกล้เกินไปนะครับอาจจะไม่เหมาะสำหรับในการวางโซนนะครับจากที่ผมได้แบ็กเทสมานะฮะหลังจากนั้นนะผมก็วางในส่วนของเซลล์ลิมิตเอาไว้ตรง 38.2 แล้วก็โซนที่2 50แล้วก็โซนสุดท้าย 61.8 นะครับเอาไว้ทั้ง3โซนเลยนะโดยการกำหนดหลอดของผมเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของรูปแบบคล้ายๆมาร์ติงเกลนะครับเพิ่มทีละบวก1นั่นเองนะฮะส่วนที่พี่นะครับผมก็จะลากเอาไว้ตรง 11.8 นะหรือว่าเลเวลที่ก่อนถึงสวิงโลด้านล่างนะครับทั้ง3ออเดอร์เลยก็จะลากมาไว้ตรง 11.8 ตรงจุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วก็ในส่วนของ SL ผมก็จะไม่ตั้งนะผมจะใช้ในส่วนของพอร์ตเป็นการยอมแพ้ในวันนี้เลยนะครับจากที่ผมเคยบอกไปแล้วเนาะว่ามันมีหลายวิธีที่เราสามารถจัดการบริหารในส่วนของเงินทุนของเราได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่ผมก็แบ่งเงินมาไว้ในพอร์ตนี้เพื่อจะมาเทรดในรูปแบบนี้โดยเฉพาะเลยทีนี้หลังจากที่เราตั้งในส่วนของลิมิตเอาไว้แล้วก็มีการจัดการ management ที่ตัวเองรับได้แล้วนะครับแค่นี้นับก็เป็นการเสร็จสิ้น1เซตอัพหน้าเทรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เพื่อนๆจะปล่อยกราฟเลยก็ได้นะครับอย่างตอนนี้ของผมเนี่ยผมเซตอัพหน้าเทรดเสร็จนะครับตอนประมาณ4:17 นาทีนะฮะตามเวลาตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ1ชั่วโมงหรือว่า2ชั่วโมงเรากลับมาดูใหม่นะครับว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะฮะจะล้างพอร์ตแล้วก็แพ้ในเทรดเซตอัพนี้หรือว่าสามารถลงมาถึง TP ได้นะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ 2 hours later เอาละทีนี้เปิดกราฟมาอีกทีโอ้โหก็สามารถลงมาถึง TP ได้2ออเดอร์นะกราฟขึ้นไปรับรอบแรก 38.2 แล้วก็ลงมาถึง TP ก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็วิ่งไซด์เวย์สักพักหนึ่งนะแล้วก็พุ่งขึ้นไปรับในส่วนของโซนที่250นะครับแล้วก็ลงมาถึง TP เช่นกันนิดเดียวจริงๆนะน่าจะรับไม้ที่3มาด้วยนะครับไม่ถึงนะ 61.8 นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าขึ้นไปรับในส่วนของ 61.8 ได้แล้วนะฮะผมก็มีการตั้ง TP เอาไว้ก่อนเลยนะครับก็ TP เอาไว้ให้ถึงฟ้าปุ๊บก็จะปิดทันทีนะเพราะว่าออเดอร์ที่3เนี่ยดูมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่ากราฟตอนนี้เหมือนทำฐานที่จะขึ้นไปต่อได้แล้วสามารถลงมาถึง 11.8 ได้เป็น2รอบเลยแบบนี้แปลว่าค่อนข้างเสี่ยงแล้วจากสถิติที่ผมแบ็กเทสมานะครับถ้าเกิดว่ารอบที่3เนี่ยเป็นไปได้ยากนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจังหวะนี้กราฟสามารถย่อลงมานิดนึงหรือว่าย่อลงมาถึง TP ตรงนี้ก็จะดีมากนะครับผมก็จะทำการปิดฟ้าไปก่อนนะตอนนี้ก็ติดลบอยู่นะฮะก็รออยู่นะรอให้กราฟย่อลงมาก่อนนิดนึงนะ A few minutes later โอเคหลังจากที่รอให้กราฟย่อลงมาต่ำกว่าในส่วนของจุดเข้านะครับตอนนี้ก็ลงมาถึงแล้วนะก็บวกแล้วบวกฟ้านิดนึงก็ปิดทันทีนะครับก็ถือว่าเซตอัพนี้นะครับเราสามารถเก็บบวกมาได้3ออเดอร์เลยนะถึงแม้ว่าออเดอร์ที่3นะครับจะไม่เป็นไปตามแผนที่จะลงมาถึง TP นะครับแต่ก็เป็นการบวกฟ้านั่นเองนะครับกับการรอประมาณ2ชั่วโมงกว่าผมไม่ได้เฝ้ากราฟเลยนะผมก็เปิดมาพร้อมที่เพื่อนๆเห็นนะฮะแล้วก็มาแก้ในส่วนของออเดอร์ที่3ให้มันปิดบวกฟ้าได้ทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับก็เซตอัพนี้นะครับรวมกัน3ออเดอร์ก็บวกมาประมาณ136เหรียญนั่นเองสำหรับจังหวะนี้นะเป็นวันที่4ธันวาอย่างแรกเปิดกราฟมาดูไทม์เฟรม5นาทีกันก่อนตอนนี้ครับเหมือนกับว่าทำช็อคขึ้นมาชนะสวิงซิกแซกก่อนหน้าซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจคำว่าบอสหรือว่าช็อคเนี่ยเอาง่ายๆที่สุดนะครับเป็นคำเรียกของทฤษฎีแนวคิด Smart Money Concept SMC เป็นการบ่งบอกราคาว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือว่ามีการเกิดแนวโน้มใหม่นั่นเองนะครับแล้วตอนนี้สังเกตดูมีการปิดแท่งเทียนเป็นแท่งเขียวเต็มแท่งนะรูปแบบ Bullish Candle แบบนี้ผมจะมองเป็นการคอนเฟิร์มหน้าเทรดก็จะเน้นหาจังหวะเทรดขาขึ้นไทม์เทรดนั่นเองขออธิบายเสริมจังหวะนี้นิดนึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตามยังไม่ทันทำไมตอนนี้ถึงมองกราฟทำทรงช็อคหรือว่าเชียงออฟคาแรคเตอร์ให้สังเกตดูสวิงก่อนหน้าสุดมีการเกิดบอสลงมาตามเทรนเราจะได้สวิงไฮและสวิงโลทันทีหลังจากนั้นกราฟไม่สามารถทำทรงหรือว่าเกิดบอสใต้สวิงโลลงไปต่อได้แต่กลับเกิดโครงสร้างใหม่ขึ้นมาชนะสวิงไฮจุดนี้แทนนั่นก็แปลว่าเป็นจุดช็อคนั่นเองนะครับซึ่งก็ตรงกับในทฤษฎี SMC แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมจะใช้เทรดนั่นเองนะฮะทีนี้ย่อมาดูที่ Time Frame 1 นาทีเพื่อดูโครงสร้างย่อยและมองหาโซน Key Level โดยผมจะใช้ทริคอย่างหนึ่งในการสังเกตสวิงก่อนที่จะตีฟิโบนะฮะโดยถ้าเน้นเทรดขาขึ้นนะครับผมก็จะมองจากสวิงโลขึ้นไปหาสวิงไฮของซิกแซกถ้าเกิดว่ามีความชันมากหรือประมาณ 45-60 องศายิ่งดีกราฟจะมีโอกาสย่อลงแล้วก็ไปต่อค่อนข้างสูงอย่างในจังหวะนี้เฉียงค่อนข้างสวยเลยผมก็ใช้ฟิโบลากจากจุดโลขึ้นไปหาจุดไฮแบบนี้ก็จะได้โซนรอคอยที่จะใช้เทรดแล้วนั่นเองทีนี้เราก็สามารถวาง buy limit เอาไว้ได้เลยโดยผมก็จะวางไว้โซนแรก 38.2 โซน 2 50 และโซนสุดท้าย 61.8 วางไว้ทั้ง3โซนลักษณะนี้แล้วก็ TP จะตั้งไว้ตรงโซนฟิโบ 11.8
ส่วน SL ลากไว้สวิงโลด้านล่างก็จะกำหนดวางไว้ตรงที่เดียวกันเลยทั้ง3ออเดอร์นะครับทั้ง TP แล้วก็ SL เหตุผลที่ผมตั้ง SL ในจังหวะนี้นะเพราะว่าเมื่อวานผมทำกำไรมาได้ในส่วนของส่วนหนึ่งแล้วก็เลยไม่อยากใช้พอร์ตในการเป็นจุดยอมแพ้นะครับผมมองว่าอาจจะไม่คุ้มมากกว่าเสียนั่นเองนะฮะเมื่อเราได้เซตอัพแบบนี้แล้วก็สามารถปล่อยกราฟปิดจอได้เลยนะครับตอนนี้ก็ราวๆเกือบ5 โมงเย็นแล้วตอนที่ผมอัดคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะปล่อยไว้สักพักหนึ่งสักช่วงค่ำๆนะฮะก็จะกลับมาดูใหม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง 2 hours later. เอาละทีนี้เปิดกราฟมาอีกทีตอนประมาณ1:21 นาทีปรากฏว่ากราฟลงมารับได้2ออเดอร์แล้วขึ้นไปถึง TP เป็นที่เรียบร้อยน่าเสียดายมากอีกนิดเดียวจะลงมารับถึง 61.8 แล้วแต่มาไม่ถึงแล้วก็มีการพุ่งขึ้นเลยแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็สามารถเก็บ TP มาได้2ออเดอร์นะครับถ้ากราฟไม่ลงมารับแบบนี้แล้วขึ้นไปถึง TP 11.8 แล้วนะครับสามารถลบในส่วนของ buy limit ออเดอร์ค้างที่เหลือออกได้เลยนะฮะก็วันนี้ผลลัพธ์บวกมา2ออเดอร์นะฮะสามารถปิดบวกทำกำไรมาได้155เหรียญถือว่าเกินเป้าหมายมาพอสมควรนะที่ตั้งไว้วันละ 3,000 แบบไม่ต้องเฝ้าจอรอดูเลยนะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆคนใหม่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วชอบสไตล์การเทรดแบบนี้และอยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคนะผมก็ได้ทำในส่วนของ playlist วิดีโอแบบ step by step และ case study เทรดจริงเอาไว้ให้แล้วนะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองทำความเข้าใจก่อนที่จะเริ่มต้นเทรดนะฮะโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ปิดบวกทำกำไรรวม291เหรียญหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9,100 กว่าบาทและถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาอยู่หน้าจอแต่อยากเทรดแนวทางในคลิปนี้จริงๆผมก็มีในส่วนของกลุ่ม Signal Alert แจ้งเตือนในการหาจุดบอสแล้วก็ช็อคตอนที่กราฟสามารถชนะสวิงก่อนหน้าได้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเฝ้าจอรอเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะและที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีใหม่อย่าลืมนะใส่รหัสพาร์ทเนอร์ MTT 123ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็จะตอบกลับทุกคอมเมนต์เลย